ดีครับวันนี้เนี่ยเห็นเปิดอันนี้มารู้แล้วใช่ไหมว่าจะทำอะไรนะฮะก่อนที่เราจะไปดู Avenger Endgame กันในปีนี้นะครับเราต้องเตรียมอาวุธให้พร้อมเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมนะครับ Avenger Endgame วันนี้เราจะมาทำ Stormbreaker กันStormbreaker อาวุธสุดยอดของเทพเจ้าสายฟ้าทอร์ทำยังไงไปดูกันผมนี่คือกระดาษรูป Stormbreaker นะครับตัดส่วนขวานออกมานะครับจะเห็นว่ามีไอ้ชิ้นที่อยู่ด้านล่างนะฮะยื่นออกมาชิ้นนี้คือชิ้นตรงกลางตัดแค่ชิ้นเดียวนะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งตัด2ชิ้นนะครับแล้วก็จะวาดลงไปบน EVA foam ขนาด1เซนติเมตรนะครับผมความหนา1เซนติเมตรนะฮะแล้วก็จะวาดสลับด้านกันนะเพื่อจะเอาด้านที่ไม่เรียบนะครับไว้ด้านในนะฮะถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ตัดแบบนี้นะฮะไม่มีเครื่องก็ใช้มีดได้มีดคัตเตอร์คุมตัดได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่เราตัดออกมาแล้วจะได้แบบนี้นะครับจำนวน3ชิ้นนะฮะชิ้นสีน้ำเงินคือจะมีชิ้นที่มียื่นลงมาด้านล่างนะครับผมแล้วเราก็จะเอาด้านเรียบหันเข้าหากันประกบกันอย่างนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราจะมาตัดส่วนบนกับส่วนด้านข้างของขวานนะครับอย่างละ5ชิ้นนะครับต้องขออภัยตัวเลขด้วยเพราะว่าเราจะมีแกนกลางอีกนะครับ2ชิ้นนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับวาดลงไปบน EVA foam นะฮะแล้วก็ตัดออกมานะครับเราจะตัดมาได้5ชิ้นแล้วนะครับผมเราก็มาทำส่วนที่เป็นส่วนหน้าของค้อนนะครับผมตัดมา2ชิ้นเหมือนกันครับผมตัดมาได้2ชิ้นก็ประกบเข้าหากันเหมือนกันฮะแต่ว่ายังไม่ประกบยังไม่ติดกาวนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปขัดให้ค่อนข้างเรียบก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็มาขีดนะครับหาเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับโดยการขีดเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะฮะหลังจากนั้นเราก็จะตัดขอบของตัวหน้าค้อนออกแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาทาบลงแล้วก็วาดลงไปแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็มาตัดตัวที่เป็นส่วนกลางระหว่างค้อนกับขวานความสูงจะประมาณ17เซนครึ่งนะครับกว้างประมาณ7เซนครึ่งนะครับตัดออกมา4ชิ้นนะครับแล้วก็จะได้ประกบกันเป็นขนาดนี้นะอันนี้เป็นส่วนของคอของค้อนนะครับผมเราก็เอากระดาษไปทาบแล้วก็ตัดออกมาได้เลยนะครับความกว้างจะอยู่ประมาณ6เซนนะครับแล้วก็สูงประมาณ7เซนนะฮะหลังจากนั้นเราก็ไปขัดกระดาษทรายให้เรียบนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นการขัดกระดาษทรายแล้วนะครับผมก็จะค่อนข้างเรียบนิดนึงแต่ยังไงเราก็จะหันด้านเรียบที่สุดออกข้างนอกอยู่ดีนะครับผมโอเคหลังจากนั้นเราก็จะใช้กาวยางนะครับกาวยางเป็นแบบนี้นะฮะเป็นกาวยางติดรองเท้าแล้วเราก็จะใช้นี่ครับเรียกว่าอะไรเกียงนะทาให้ทั่วนะครับแล้วก็มาประกบเข้าหากันใช้ด้านหยาบประกบเข้าหากันนะครับเอาด้านเรียบออกไว้ข้างนอกนะครับหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้1วันนะครับผมเราก็จะเอามาประกอบกันต่อไปนะครับชิ้นส่วนตัวนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนของด้านบนของค้อนนะครับพอดีผมวัดผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะจริงๆเราต้องประกบกันให้เป็นแบบนี้นะครับเราก็ต้องตัดออกครับตัดออกก่อนนะครับตัดออกแล้วก็ใช้มีดก็ได้ครับมีดคมๆตัดออกได้เลยครับชิ้นส่วนมาทาบกันแบบนี้นะฮะแล้วก็เอามีดตัดออกได้เลยครับหลังจากตัดออกแล้วนะครับก็จะมาประกอบกันรูปทรงก็จะเป็นแบบนี้ครับหลังจากนั้นจะเห็นได้ว่านะฮะว่ามันยังไม่เป็นระนาบนะฮะยังถ้าเราเอาหน้าค้อนไปประกบเนี่ยมันจะประกบไม่สนิทนะครับฉะนั้นเราก็ต้องตัดออกครับวิธีการก็คือเอากระดาษกาว2หน้านะครับแปะลงไปแล้วก็เอาไม้บรรทัดเหล็กนะครับแปะลงไปนะ ท
พื่อเป็นตัวกั้นนะครับไม่ให้มันกินเนื้อลงไปนะฮะหลังจากนั้นแล้วก็มาทาบแบบนี้นะครับแล้วก็ลากเส้นตัดนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะทะแยงนิดนึงนะครับทำ2ด้านครับแล้วก็ขีดเส้นเข้าหากันแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เอากระดาษกาวนะครับแปะเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เอาไม้บรรทัดแปะทับลงไปนะครับเพื่อกันมันกินเนื้อเข้าไปฮะหลังจากนั้นก็มีดกรีดลงไปเลยครับก็จะได้แบบนี้นะครับตัดทั้งหมด4ด้านนะครับแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับนี่จะเห็นได้ว่าเราประกบวางลงไปเนี่ยจะติดพื้นเกือบจะสนิทพอดีเลยนี่หลังจากนั้นเราก็เอาหน้าค้อนมาแปะนะฮะเราก็ใช้กาวร้อนนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับมาแปะนะหลังจากนั้นตัวนี้ฮะคือแกนกลางนะครับวิธีการคือตัดแบบนี้นะฮะตัดให้มันเป็นล็อกเข้าหากันอย่างนี้ครับเพื่อจะได้เสียบแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาไปใส่ไว้ตรงกลางเลยติดกาวครับแล้วก็ติดกาวทั้ง4ด้านจากนั้นเราก็จะมาทำส่วนสโลปด้านข้างนะครับเราก็ใช้กระดาษเนี่ยนะฮะมาวัดเลยว่ามันต้องแปะไม้บรรทัดตรงไหนนะฮะเราก็ทำเหมือนเดิมครับแปะไม้บรรทัดนะครับทั้ง2ด้านแล้วก็เอามีดสไลด์ลงไปเลยครับเราก็จะได้สโลปแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ทำสโลปด้านข้างเหมือนกันหลังจากนั้นเราก็จะมาเฉือนตรงกลางกันนะครับให้เป็นสามเหลี่ยมลงไปนะฮะเพื่อให้มันเป็นลวดลายเหมือนกับขวานของทองนะครับเราใช้มีดคัตเตอร์กรีดลงไปเลยนะครับตัวนี้มีดคัตเตอร์จะดีที่สุดนะเพราะว่ามีความบางนะกรีดเป็นแบบนี้นะครับผมชิ้นส่วนที่กรีดไปเก็บเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งที่หลังนะแล้วก็เราก็ตัดตรงเรียกว่าอะไรดีท้ายค้อนตูดค้อนโคนค้อนอะไรก็ช่างโอเคเอาเป็นว่าตัดออกให้มันเรียบนะครับเพื่อจะได้ประกอบกันแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นเราก็มาทำตรงคอนะครับคอของค้อนนะฮะเราก็เอากระดาษมาทาบแล้วก็วาดไปนะวาดแล้วก็ตัดออกให้เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้กระดาษที่เป็นรูปขวานนะฮะอันนี้นะฮะตัดตรงส่วนที่เป็นคมออกนะเพื่อจะได้เอามาทาบตรงนี้นะแล้วก็เอาดินสอวาดลงไปเลยส่วนที่เป็นดินสอนะครับเราจะเหลาออกให้หมดเลยนี่หลังจากที่เราขัดออกแล้วนะครับก็จะเรียบเนียนแบบนี้แล้วเราก็ประกบลงไปเลยติดกาวนี่ครับชิ้นส่วนที่ผมบอกนะฮะว่าอย่าเพิ่งทิ้งนะฮะเราจะมาทำเป็นไอ้หกเหลี่ยมแบบนี้นะฮะแล้วก็ทาบลงไปเลยครับแล้วก็ตัดตามลายเส้นเลยฮะหลังจากนั้นเราก็ไปแปะคืนที่เดิมนะนี่จะได้แบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นเราจะมาทำส่วนหน้าค้อนที่เป็นวงกลมกันนะครับผมตัดออกนะครับตัดตามรูปที่เราพิมพ์ออกมาได้เลยครับหลังจากนั้นแล้วก็มาวางบน EVA โฟมนะครับหนา1มิลนะครับแล้วก็กรีดออกมาเลยออกมาเป็นรูปนี้นะครับแต่ว่ามันยังไม่นูนเราอยากให้มันนูนนิดนึงเราก็ใช้ EVA โฟมนะครับขนาด5มิลนะครับตัดออกนะครับแล้วก็ประกบกันติดขนาด5มิลลงไปก่อนนะครับผม
หลังจากนั้นก็เอา1มิลวางทับลงไปแบบนี้นะครับติดกาวให้เรียบร้อยจะได้แบบนี้นะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะออกนูนๆฮะสวยงามหลังจากนั้นจะมาทำเป็นลายของขวานนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเอากระดาษมาส่วนของหัวค้อนนี่เดี๋ยวเราจะกะเอานะครับกะประมาณเอานะฮะแต่ว่าส่วนของท้ายค้อนนี่เราต้องใช้ครับลายก็จะเอามาจากกระดาษครับตัดออกมาฮะแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นเราก็ไปวาดบน EVA โฟมขนาด1มิลนะฮะวาดลงไปเลยครับแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็ติดกาวเลยครับติดตามรูปเลยครับผมตัวนี้จะมี2ชั้นนะฮะจะมีชั้นที่ชั้นใหญ่จะอยู่ด้านล่างนะครับผมอีกชั้นหนึ่งก็แปะทับลงมาจะเห็นได้ว่ามันมี2ชั้นนะส่วนของฝานะฮะส่วนของค้อนนะครับผมจะวัดขนาดของความกว้างประมาณ1เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็แปะลงไปตรงรอยเส้น2เส้นนะส่วนด้านบนนะฮะตรงกลางนะครับจะกว้าง3เซนนะครับสูง2เซนติเมตรนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะสูงประมาณ1เซนนะครับแล้วเราก็ตัดออกมาแล้วก็ทาบลงไปแบบนี้นะครับติดกาวให้เรียบร้อยครับผมนี่ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำส่วนเรียกว่าอะไรวะ อะไรสักอย่างนะมันคือตรงกลางของขวานนะครับผมแล้วก็ตัดออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็เอาประกบลงไปครับติดกาวประกบลงไปแบบนี้เลยครับติดกาวให้เรียบร้อยฮะหลังจากนั้นเราก็ติดกาวทุกส่วนให้เข้ากันนะครับส่วนที่เราตัดออกมาแล้วนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมจากนั้นเราก็จะมาทำส่วนตรงกลางกันนะครับส่วนตรงกลางก็คือตรงนี้เองนะครับเหมือนเดิมครับตัดออกมาฮะหัวนะครับจากนั้นก็เอาไปทาบนะ EVA โฟมขนาด1มิลเหมือนเดิมเจ้าเก่านะครับผมทาบแล้วก็วาดออกมาตามรอยมาเลยจำนวน2ชิ้นนะครับนี้หลังจากนั้นเราก็ตัดไอ้ส่วนเกินออกครับแบบนี้ฮะแล้วเราก็วาดออกมาอีก2ชิ้นครับผมนี่จะได้ประมาณนี้ครับตัดออกเลยครับผมแบบนี้ครับแมปนี่หลังจากนั้นเราเอา2ชิ้นนะครับที่ไม่เหมือนกันนะฮะมาประกบกันจะได้รูปทรงแบบนี้นะครับผมติดกาวให้เรียบร้อยฮะจากนั้นเราก็จะมาส่วนตรงกลางครับที่เป็นสี่เหลี่ยมนี่นะครับผมชั้นทัดทาบแล้วก็ตัดลงไปเลยฮะแล้วก็ไปทาบบน EVA โฟมขนาด1มิลนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็แปะลงไปเลยครับจะได้แบบนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ไปแปะไว้บนค้อนเลยครับหลังจากนั้นมาเราก็จะมาทำลวดลายกันนะครับตรงส่วนนี้เราก็กะเอานะฮะเอาให้มันคล้ายๆนะครับหลังจากนั้นก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับกรีดลงไปครับไม่ต้องลึกนะฮะเอาแค่เป็นรอยล่องลงไปก็พอนะครับผมกรีดไปเลยทั้งสองด้านนะครับอันนี้ผมใส่ตัวรูนด้วยนะนี่เพื่อเพิ่มความเหมือนนะฮะใส่ตัวรูนไปแล้วเราก็ใช้มีดคัตเตอร์แกะเหมือนเดิมครับไม่เชิงแกะกรีดลงไปใช้มีดคัตเตอร์กรีดลงไปเหมือนเดิมนะนี่หลังจากผมกรีดเสร็จแล้วนะผมก็จะใช้ฮีทกันนะครับฮีทกันเป่าเพื่อให้โฟมมันหดตัวนะครับแล้วส่วนที่โดนความร้อนเนี่ยมันก็จะเรียบมากขึ้นด้วยนะครับถ้าเกิดไม่มีฮีทกันใช้ไดร์เป่าผมก็ได้นะนี่นะฮะจะเห็นได้ว่ามันขยายตัวนะฮะช่องจะขยายตัวมาจะเห็นดวงสีที่ชัดขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราก็มาเจาะนะครับเจาะตรงกลางระหว่างค้อนกับขวานนะฮะเพื่อใส่ด้ามนะฮะใช้ท่อเหล็กหรืออะไรก็ได้ฮะเจาะลงไปครับให้มันได้แบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้ท่อPVC สีขาว PVC หรือเปล่าไม่รู้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5 เซนนะครับยาว 95 เซนนะครับหลังจากนั้นเราก็มาตัดนะครับ EVA โฟมขนาด5มิลนะครับกว้าง1เซนนะครับยาวไม่แน่ใจยาวสุดอะสุดแผ่นที่ขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับผมหลังจากนั้นเราก็เหลาออกนะครับ
ตรงส่วนนี้เราจะแปะเพื่อให้ด้ามมันมีความหนามากขึ้นนิดนึงนะครับผมหลังจากนั้นแล้วก็ EVA โฟมนะครับมาพันนะฮะพันให้คล้ายๆกับว่าเถาวัลย์มันค่อยๆพันขึ้นไปนะครับผมค่อยๆพันขึ้นไปนะครับแบบนี้นะครับอันนี้เราก็จะใช้เส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็กมาสลับกันนะครับเพื่อให้มีมิติมากขึ้นค่อยๆพันขึ้นไปจนสุดนะครับผมพันจนสุดด้านบนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะติดส่วนที่เราตัดเอาไว้นะครับประมาณ12เส้นนะครับติดเอาไว้แบบนี้นะครับเพื่อให้มันเป็นเถาวัลย์เอาไว้พันตรงส่วนที่เป็นค้อนนะครับหลังจากนั้นเราจะไปทำสีกันนะครับการทำสีก็จะพ่นสเปรย์สีขาวลงพื้นไปก่อนนะครับ2 ครั้งนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมก็จะพ่นรองพื้นสีแดงเข้มนะครับลงบนด้ามขวานนะครับที่เป็นส่วนของไม้นะฮะถ้าใครมีสีน้ำตาลเข้มก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็จะมาพ่นสีบลอนด์เงินนะครับบนตัวหัวขวานค้อนเนี่ยนะฮะ2 รอบนะครับเพื่อให้สีมันเสมอกันนะครับระหว่างการพ่นแต่ละครั้งต้องอย่าลืมทิ้งไว้ด้วยนะฮะตากแดดแรงๆหน่อยก็ดีเหมือนกันครับจะได้แห้งนะหลังจากนั้นผมจะใช้สีน้ำตาลเหมือนกันนะครับผมใช้สีน้ำตาลในการพ่นทับลงไปอีก2 รอบนะครับเพื่อให้สีของด้ามเนี่ยดูเป็นไม้มากขึ้นนะนี่ครับหลังจากที่ผมพ่นสีเงาเงินเสร็จแล้วเรียบร้อยฮะนี่ฮะดูเฟกซ์ไหมฮะดูของเล่นมากเลยทีนี้เราจะมาทำให้มันดูเรียวมากขึ้นนะครับโดยการใช้มีดคัตเตอร์ไม่ใช่นะฮะเรียวคือจริงนะฮะทำสีให้มันดูจริงมากขึ้นโดยการใช้สีอะคริลิกสีดำนะครับผสมน้ำนิดหน่อยนะครับแล้วก็บรรจงป้ายลงไปเลยแล้วก็เอากระดาษทิชชู่นะฮะเช็ดออกนะก็จะได้สีด่างๆแบบนี้เหมือนกับทาน้ำมันเครื่องนะครับผมทาอะคริลิกนี้ไม่ต้องทิ้งไว้นะฮะทาเสร็จปุ๊บก็เช็ดออกได้เลยนะครับก็จะได้สีประมาณนี้ครับดูแหล่ๆนิดนึงนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะมาทำแบบเดียวกันกับด้ามด้วยเหมือนกันฮะโดยใช้สีอะคริลิกสีน้ำตาลเข้มนะครับผสมน้ำนะครับแล้วก็ป้ายลงไปเลยนะครับแล้วก็เอากระดาษทิชชู่เช็ดออกเหมือนกันนะครับนี่ฮะประมาณนี้ครับแล้วเราก็มาประกอบหัวกันเลยหลังจากที่ประกอบลงไปปุ๊บนะครับเราก็ค่อยๆเอาเส้นที่มันยืดๆออกมาเป็นเถาวัลย์เนี่ยค่อยๆพันลงไปครับค่อยๆพันไปครับให้มันเหมือนกับเถาวัลย์ค่อยๆพันขึ้นไปจะได้ประมาณนี้นะผมนี่เหมือนไหมฮะนี่หลังจากนั้นเราก็จะมาซ่อมสีกันนะครับสีตรงนี้นะฮะเราใช้สีน้ำตาลอะคริลิกสีน้ำตาลผสมน้ำแล้วก็ปัดลงไปเหมือนกันนะครับผมครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่ Storm Breaker เสร็จแล้วพร้อมใช้งานนะครับตีได้จริงๆด้วยนะเนี่ยจะมึนๆนิดนึงนะสวยงามไหมครับสวยไม่สวยไงคอมเมนต์บอกข้างล่างด้วยนะขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเราจะมาทำอาวุธอะไรจากเกมหรือหนังหรือภาพยนตร์อะไรก็รอติดตามชมนะครับผมเจอใหม่พันสวัสดีครับ